ได้เจอพี่แตนมาสักปี2 ปีป่ะพี่ปีหนึ่งครับปีหนึ่งคลิปล่าสุดก็คือโบพลเฮาส์เฮ้ยคนดูเยอะนะพี่แล้วฮะครับ ดีใจด้วยครับผมครับก็วันนี้ก็มาเจอพี่แตนอีกครั้งหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือภายนอกก็ยังคงมีกลิ่นความเป็นกินเดเวลอยู่นะพี่ก็จริงๆมันเป็นแนวความคิดในการออกแบบที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคอนเท็กซ์ปรับเปลี่ยนไปตามโอนเนอร์แต่ว่าวัตถุประสงค์ความต้องการของบ้านต่างๆเราอยากให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีกับผู้อยู่อาศัยเหมือนเดิมอะไรที่เราคิดว่าดีที่สุดในงบประมาณเราก็ใส่ไปให้ครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เดี๋ยวให้พี่แตนเล่าถึงภายนอกก่อนในการ exterior เพราะว่าจริงๆก็มันก็ยังคงมีลักษณะของระแนงซึ่งก็เป็นไม้เทียมเหมือนแบบหลายๆหลังที่พี่ออกแบบไว้นะครับตัวดีไซน์ภายนอกมันมาจากอะไรแล้วก็ถ้าให้เล่ายาวถึงคอนเซปต์แนวความคิดอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆบ้านหลังนี้อยู่ในถนนนาคนิวาสแล้วก็รอบๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับเราอยากทำบ้านที่อย่างน้อยๆคือดูร่มรื่นแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแต่มันไม่ได้บังเรื่องของทิศทางลมแล้วก็ระแนงต่างๆพวกนี้ช่วยกรองแดดนะครับแล้วก็ทำให้บ้านมันดูซอฟต์ลงไม่ได้เป็นผนังทึบเกินไปแล้วก็ดูแลได้นานดูดีได้นานนะครับก็เลยเลือกวัสดุที่มันดูแล้วมันดูธรรมชาติดูแล้วมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับแล้วก็ในการออกแบบจริงๆเนี่ยที่มันค่อนข้างจำกัดเราก็เลยพยายามทำที่จอดรถให้ได้เยอะที่สุดเนาะตอนนี้จริงๆเนี่ยจอดได้4 คันนี่4เลยใน Original Design เนี่ยจริงๆมันจอดได้แค่3แล้วปรากฏว่าที่มันไม่พอเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นก็เอาเสาตัวนี้ออกแล้วกันมันก็จะได้จอดเข้ามาได้4 คันก็เลยต้องเป็นโครงสร้างหิ้วเป็นโครงเหล็กดึงไปตั้งแต่หลังบ้านเนี่ยดึงไอ้ก้อนเนี่ยไปข้างหลังนะครับก็คือทำให้ตรงนี้โปร่งโล่งตัวบ้านก็จะเหมือนเป็นก้อนตรงนี้ลอยๆอยู่นะครับอันนี้ยื่นมากี่เมตรครับพี่อันนี้น่าจะประมาณ6 เมตรครับแล้วก็พวกระแนงต่างๆก็จะนำสายตาร้อยเรียงระหว่างภายนอกเนี่ยเข้าไปสู่ข้างในคือในข้างในเนี่ยก็จะเห็นเอลิเมนต์พวกนี้ทะลุเข้าไปแล้วก็บ้านหลังนี้เรื่องของการใช้งานเนี่ยทุกๆส่วนมันจะดูเบลอๆคือจะไม่มีตรงนี้ห้องอะไรตรงนี้ห้องอะไรมันจะเบลอๆไปหมดไม่ได้มีผนังชัดเจนอย่างนี้หรอพี่ก็จริงๆมันก็มีนะเพียงแต่ว่าการใช้งานของบ้านที่มีลูก3 คนเนี่ยทั้งบ้านมันควรจะต้องมีเรื่องของแอคทิวิตี้กิจกรรมของเด็กครับซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เราไป define ว่าอะไรเป็นอะไรมันทำให้โอกาสในการที่เราจะไปใช้หรือไปอะไรต่างๆมันถูกจำกัดด้วยความรู้สึกของเราใช่ไหมอย่างอันนี้คือที่จอดรถบางเวลาเขาก็มานั่งปิกนิกกันตรงนี้หน้าบ้านเพราะว่าเขามีบ้านมีลูกแล้วลูกเรียนอยู่กับบ้านมันก็จะมีเวลาที่ต้องทำกิจกรรมด้วยกันกึ่งภายในกึ่งภายนอกนะครับเขาก็ใช้พื้นที่ในทุกๆส่วนของบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดถ้าเราทำให้ที่จอดรถมันสามารถปิกนิกได้เราสามารถทำให้หลังบ้านไปขี่จักรยานเล่นได้เตะฟุตบอลได้มันก็ทำให้บ้านมันมีกิจกรรมมากขึ้นจริงๆบ้านมันไม่ควรจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเบสออนสถาปนิกอยู่แล้วมันควรจะเป็นไปตามการอยู่อาศัยของเจ้าของบ้านซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าในตลอด30 ปีเขาจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ในบ้านแต่หน้าที่ของเราคือทำให้เกิดสภาวะที่เขาจะอยู่อย่างมีความสุขในหลายๆแง่มุมอย่างตัวอย่างชิงช้าตัวนี้ครับคือหลายๆบ้านก็เจ้าของบ้านบอกว่าอยากมีชิงช้าแต่การจะวางชิงช้าไว้นอกบ้านเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าวางแล้วมันนั่งได้ไหมอันนี้ผมนั่งให้ดูว่านั่งได้ผมนั่งด้วย2 คนนั่งได้ไหมพี่นั่งได้ชิงช้าเนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่สุดของมันคือนั่งแล้วมันร้อนไหมถูกไหมเพราะถ้านั่งแล้วร้อนตำแหน่งของมันซึ่งอย่างอันเนี้ยเราไม่ได้วางตำแหน่งให้กับเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านเขาเลือกที่จะวางตำแหน่งเองเพราะเขารู้สึกว่าตรงนี้มันร่มพอที่จะนั่งได้ที่เราออกแบบไว้คือบริเวณตรงนี้ของบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะดับเบิลสเปซมีเรื่องของระแนงที่กรองแสงแล้วเรียงร้อยทิ่มเข้าไปในบ้านแล้วไปทะลุออกระเบียงด้านหลังความรู้สึกของเจ้าของบ้านรู้สึกว่าภายใต้ไอ้ระแนงชุดเนี้ยมันสามารถที่จะนั่งเล่นได้หมดเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งเหมือนกับล็อบบี้โรงแรมเหมือนส่วนดับเบิลสเปซโรงแรมมีลมเย็นๆล่มๆมีต้นไม้ใช่ไหมพอมีองค์ประกอบพวกนี้เขารู้สึกว่ามันก็โอเคที่จะทำกิจกรรมอะไรที่เขาอยากทำก็ได้ทีนี้ผมถามพี่แตนอย่างนึงว่าบ้านหลังนี้เราจะเห็นคือดูจากภายนอกมันเหมือนเป็นตัวยูนะพี่ก็คือมาฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เป็นขอดมีต้นไม้นี่อันนี้ต้นอะไรครับพี่ต้นมั่งมีครับมั่งมีครับมีสีสุกแต่ดิเพิ่งถามก็เมื่อกี้ผมชื่อไม่ได้ครับผมทีนี้ไอการดีไซน์ของพี่ที่มันเป็นตัวยูแบบนี้ครับตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการตามแสงแดดตามทิศทางลมอะไรหรือเปล่าพี่ก็อย่างนั้นเลยครับคือถ้าสังเกตไม่ว่าจะกี่บ้านคือโนเวลเนี่ย
บ้านมันจะไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วตั้งลงไปตรงกลางไซส์คือมันจะต้องมีเรื่องของผิวสัมผัสของอาคารที่เปิดออกสู่ภายนอกทำให้เกิดการรับแสงการระบายอากาศได้ดีอย่างน้อยๆคือมองเห็นต้นไม้อย่างตรงเนี้ยที่เรามี2ปีกเนี่ยปีกหนึ่งจะเป็น master bedroom ข้างบนปีกหนึ่งเป็นห้องลูกฝั่งข้างนอกเนี่ยมองไปก็จะเห็นเพื่อนบ้านคำถามว่าเราจะเปิดมุมมองยังไงให้เจ้าของบ้านรู้สึกว่ามันอยู่ในบ้านแล้วเขาไม่ได้ถูกจำกัดมุมมองเพราะว่าเปิดไปดูบ้านเพื่อนบ้านก็กำลังเปิดบ้านมาพอดีใช่ไหมเราก็ใส่ต้นมั่งมีเข้าไปตรงกลางซึ่งขนาดมันก็สูงประมาณ2ชั้นนะครับต้นไม้โตได้เพราะมีแสงตรงกลางเนี่ยเป็นช่องระบายอากาศให้กับส่วนตรงกลางของบ้านเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ fulfill purpose หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องลมเรื่องของการบังแดดให้กับตัวบ้านเองเพราะไอ้ปีก2ปีกเนี่ยมันก็ทำหน้าที่คอยกันแดดให้กับตรงกลางด้วยกันทั้งคู่นะครับด้านหน้าตรงนี้นี่เป็นทิศอะไรครับพี่แตนทิศเหนือครับผมทิศเหนือเลยด้านหลังก็ใต้ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นทิศที่ลมมันก็โฟลว์ไปได้เลยนะพี่ครับเป็นช่องลมของบ้านที่ระบายอากาศจากทางทิศใต้มาทิศเหนือแล้วก็ทิศเหนือไปทิศใต้นะครับแล้วก็จะมีตัวระแนงแนวสูงตรงนี้นะครับเอาไว้กันมุมมองจากเวลามีคนมาส่งของอะไรต่างๆเพื่อบ้านเราเปิดหน้าต่างตลอดเวลาเนาะจะได้ไม่ใช่แบบมองเข้ามาเห็นทุกอย่างในบ้านนะครับตอนกลางคืนก็ยิงไฟไลท์ให้ความรู้สึกมันดูแบบแกรนดูทรอปิกโมเดิร์นนิดนึงครับส่วนของด้านหน้าหลังจากพอจอดรถแล้วเนี่ยผมเห็นว่ามีทางเข้าหลักๆคือ2ทางนี้นะพี่มีการคิดเรื่องของ circulation หรือการสัญจรยังไงบ้างฮะครับจริงๆก็คือตรงนี้จะเป็นที่เก็บของสำหรับเอาเข้ารถตรงนี้ใช่ไหมพี่เวลาที่เราจะขนของขึ้นรถของที่ใช้ประจำทางเข้าหลักอยู่ตรงนู้นเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนเมดเวลาที่เมดจะมาช่วยถือของก็คือทางเข้าไปห้องครัวเลยก็จะเจอห้องครัวเลยใช่แล้วก็จะเห็นไปจนถึงระแนงด้านบนที่เรียงร้อยพื้นที่ Open Space หน้าบ้านในบ้านแล้วก็หลังบ้านให้มันดูเป็นพื้นที่เดียวกันครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะพี่ว่าไอ้ส่วนของระแนงที่มันเชื่อมจากภายนอกเข้าไปสู่ภายในเนี่ยแล้วก็อย่างตรงนี้เองก็จะเห็นว่าจากแนวตั้งด้านบนเนี่ยเหมือนมันก็แรปมาเนี่ยด้านบนตรงนี้ด้วยนะพี่ตรงส่วนของโรงรถนี่เดี๋ยวพี่แตนพาเข้าไปดูในบ้านครับได้ครับบ้านนี้นี่ถอดรองเท้าข้างในบ้านเหรอพี่ก็เราทำเป็นโถงทางเข้าครับโถงทางเข้านี่ก็มีการลดสเต็ปนะครับเพื่อที่เวลาใส่รองเท้าเข้ามาเนี่ยมันฝุ่นจะได้อยู่ตรงนี้ทำความสะอาดจะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็มีที่นั่งใส่ถอดรองเท้าเวลามีแขกมาบ้านก็จะได้เอารองเท้าสามารถที่จะวางเป็นที่เป็นทางไม่คือรกหน้าบ้านเนาะครับทีนี้ก็นั่งได้ด้วยครับเพราะว่าจริงๆคือเราอยากให้เวลาที่บ้านนี้มีคนอยู่เยอะมีน้องๆ3คนพ่อแม่อีกเวลาออกจากบ้านไปพร้อมๆกันทีเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนไปนั่งใส่รองเท้ากันอยู่ตรงที่จอดรถก็จะมีที่เป็นทางนะครับฝนตกก็ไม่เปียกนะฮะแล้วก็เรื่องของ well-being ของผู้อยู่อาศัยเนาะทำยังไงให้เราสามารถมีที่มีทางในขณะเดียวกันดูแลได้ง่ายก็เลยเป็นที่มาของโถงทางเข้าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บอยู่ตรงนี้ตู้เก็บรองเท้าไปหยิบมาใส่ตรงนี้ได้อันนี้ด้านล่างถ้าใส่บ่อยก็เอาไว้ตรงนี้นะพี่ใช่เป็น everyday shoes แล้วก็มีเส้นนำสายตาเข้ามาเนาะเรียงร้อยจากภายนอกเข้ามาภายในซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักของบ้านนะครับอันนี้จะเห็นว่าคือแนวของด้านบนที่เป็นระแนงก็คือมันเป็นแนวเดียวกันเลยใช่ไหมพี่ลิงก์มาจากที่จอดรถก็แสดงว่าเหมือนกับว่าจากอาคารภายนอกที่เป็นด้านบนเนี่ยลงมาแล้วก็นอนแล้วก็มาลงถึงตรงนี้เลยใช่หักเข้ามาโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันต่อครับผมเข้ามาภายในบ้านแล้วบรรยากาศดีครับพี่น่าอยู่เลยครับพี่การขอบคุณครับคือมันดูเปิดโล่งเลยหมดเลยฮะครับให้พี่เล่าถึงภาพรวมของฟังก์ชันก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันแบ่งเป็นส่วนไหนอะไรยังไงบ้างแต่ทางเข้ามาเนี่ยครับเราทางเข้ามาเนี่ยก็จะมีส่วนเล็กๆอันนี้เป็นส่วนนั่งเล่นอ่านหนังสือเนาะครับจริงๆโดยไอเดียเนี่ยเราอยากให้โถงตรงกลางบ้านเนี่ยมันกว้างแล้วก็โล่งนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการทานข้าวกันแล้วเวลาน้องๆจะวิ่งเล่นกันเนี่ยอยากให้มันมีพื้นที่ที่มันโล่งพอสมควรนะครับอย่างบ้านหลังนี้จะมีห้อง living room ที่แยกไปต่างหาก
ก็คือจะเป็นมุมมองที่มองเห็นสวนด้านหลังเนี่ยคนละมุมอยู่ฝั่งนี้นะพี่ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่มี living เนี่ยตอนแรกนึกว่าแค่โซฟา2ตัวนี้คือ living เล็กๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หลักๆก็คือเวลามีแขกมาบ้านแบบประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวเรารับตรงนี้นะก็คือเรื่องของ living room เนี่ยเราออกแบบให้เป็นส่วนที่ติดแอร์แล้วกั้นเฉพาะโซนนะครับห้องนู้นเนี่ยจะเป็น living room home theater ห้องทำงานของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งอยู่ในฟังก์ชันเดียวกันซึ่งโดยปกติเนี่ยอาจจะมีการเปิดแอร์เราก็เลยไม่ได้เอามาอยู่ในส่วนที่มีการใช้พัดลมเพราะว่าเวลาเปิดแอร์แล้วมันจะเปลืองเนาะแต่ว่าตรงส่วนตรงกลางเนี่ยเราจะออกแบบโดยที่ให้เกิด natural ventilation เพราะว่าเรื่องของการทานข้าวส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักที่จะใช้เวลาไม่นาน gathering กันในครอบครัวอย่างของ Greenwell เนี่ยการออกแบบเนี่ยเรื่องของทิศทางแดดทิศทางลมต่างๆรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการออกแบบอย่างบ้าน Greenwell เรียกได้ว่าเกือบทุกหลังเนี่ยจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีแดดที่เข้ามาเป็นลำๆมาเข้ามาในสเปซไม่ว่าจะเวลาไหนเพื่อให้บ้านมันสว่างโดยที่ไม่ได้เป็นแสงแบบ direct light หรือแสงเข้ามาตรงๆนะฮะก็จะเป็นแสงที่เข้ามาแบบชิ่งๆกระทบอย่างนี้นะฮะมันก็จะไม่จ้ามากแล้วก็ไม่แบบแสบตาอะไรอย่างเงี้ยก็หลายๆครั้งคนถามว่าบ้าน Greenwell สว่างไม่ต้องเปิดไฟแล้วทำไมเปิดไฟถ่ายรายการผมก็บอกว่าเหมือนเวลาไปออกรายการพี่จะแต่งหน้าไหมล่ะก็ต้องแต่งนิดนึงจะได้ดูสวยๆจริงๆปิดก็ได้นะไม่มืดแต่อยากดูดีหน่อยก็เลยเปิดไฟไว้นะฮะแต่จริงๆอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เหมือนเดิมเวลาเป็นบ้านที่Greenwell ของพี่แตนออกแบบก็คือพื้นที่ส่วนกลางตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่โล่งดูโปร่งแล้วก็คือมันอยู่สบายอย่างนี้ทีนี้ให้พี่เล่าถึงเรื่องของพื้นที่ใช้สอยกับตัวขนาดของบ้านนิดนึงครับตอนนี้พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเนี่ยที่ดินอยู่ที่ประมาณ150ตารางวานะครับจริงๆก็เริ่มจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจริงๆออกแบบบ้านใน Greenwell อยู่ก่อนหลังนึงแล้วก็เราเปลี่ยนมาออกแบบหลังนี้นะครับก็คือเป็นหลังที่2แล้วเราก็เลยช่วยเจ้าของบ้านเลือกที่ดินนะครับเราก็มองว่าที่ตรงนี้ค่อนข้างเหมาะคือที่ด้านหลังทั้งทิศใต้เนี่ยไม่มีอะไรบังนะครับแล้วก็ค่อนข้างโปร่งโล่งเราก็เลยคิดว่าขนาดที่ดินเหมาะสมที่ตั้งเหมาะสมเพราะว่าไม่พลุกพล่านนะครับเป็นซอยที่ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาเยอะก็เลยเห็นว่าเหมาะกับการทำบ้านที่มีลักษณะของการเปิดโล่งนะครับเราก็เลยวางทิศทางของการออกแบบเนี่ยให้รับลมจากทางทิศใต้และทิศเหนือได้ดีนะครับแล้วก็วางแมสของตัวอาคารเนี่ยให้บังแดดให้กับตัวอาคารเองนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมรูปทรงของตัวอาคารมันถึงออกมาเป็นเชฟแบบนี้นะครับคือตอนแรกที่ผมบอกว่ามองจากด้านหน้ามันเหมือนเป็นตัว U นะพี่แต่พอเข้ามาอยู่ในบ้านตรงนี้เนี่ยโอเคเราเห็นแล้วว่ามันเป็น U แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนยื่นไปมันก็เลยกึ่งเหมือนจะเป็นแบบเป็นตัว Y ใช่ไหมพี่เพราะด้านนี้ยาวกว่าแล้วด้านนี้ก็คือเป็นด้านที่ไปบังตะวันตกทีนี้ผมก็เลยขอเชื่อมไปถึงหลังบ้านเลยแล้วกันนะว่าในส่วนของการดีไซน์กิจกรรมด้านหลังบ้านเนี่ยมันคิดมายังไงบ้างพี่ก็คือหลังบ้านเนี่ยเราไปทำกิจกรรมช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างที่บอกคือก้อนนี้มันบังแดดตอนเย็นไว้ละนะครับซึ่งกิจกรรมตอนเย็นก็คือกิจกรรมที่น้องๆกลับมาจากโรงเรียนนะครับก็จะมีว่ายน้ำบ้างเตะฟุตบอลบ้างเล่นกันเอาท์ดอร์บ้างนะครับซึ่งเราก็เลยอยากให้ความรู้สึกของการที่ผู้ปกครองนั่งทำกับข้าวนั่งทำงานตรงนี้สามารถที่จะเห็นน้องๆวิ่งเล่นโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปอยู่ข้างนอกได้เพราะเด็กอาจจะไม่ได้กลัวร้อนเท่าไหร่ แต่เราอยากทำงานต่ออะไรเงี้ยก็เลยทำบ้านให้มันเกิดความเชื่อมโยงทีนี้ไอ้ตัวระแนงที่มันลิงก์เนี่ยคือบ้านหลังนี้คือออกแบบทั้งสถาปัตย์แล้วก็อินทีเรียนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างภายนอกกับภายในเนี่ยเราให้มันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือระแนงภายนอกเนี่ยคือกรองแสงพอเข้ามาข้างในก็ให้มันเป็นเอลิเมนต์ของอินทีเรียเพื่อให้เกิดความเชื่อมต่อไปอยู่ข้างหลังเพื่อทำให้ความรู้สึกของบ้านจากหลังบ้านไปหน้าบ้านเนี่ยมันอยู่ในบริเวณเดียวกันแต่มันก็มีเรื่องของการกรองแสงไว้ในตัวครับก็จะเห็นว่าขอบเขตแนวมันคือเป็นแนวเดียวกันเลยนะพี่ความกว้างคือเท่ากันเลยก็เหมือนเราออกแบบสถาปัตย์แล้วก็ออกแบบอินทีเรียไปด้วยตอนแรกนะครับไปพร้อมกันเลยตัวสระว่ายน้ำที่อยู่หลังบ้านเนี่ยก็อยู่ในทิศใต้นะครับก็จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้เนาะทิศใต้ตะวันตกเฉียงใต้มาช่วงหน้าเกือบตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับก็จะให้มันเหมือนกับมี evaporative cooling ซึ่งก็คือการระบายระเหยของน้ำทำให้เกิดอุณหภูมิที่มันเย็นขึ้นแล้วก็พัดสู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำก็มีความน่าสนใจผมรู้สึกว่ามันคือวัสดุที่พี่ใช้มันก็ไม่ได้เป็น
กระเบื้องแบบที่ใช้ตามสระว่ายน้ำทั่วไปแบบเล็กๆหรืออะไรแบบนี้อันนี้เหมือนเป็นกระเบื้องแบบในห้องน้ำหรือในอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเนียนดูสวยนะฮะครับอันนี้ก็เป็นคอตโตอิตาเลียนะฮะเผื่อสปอนเซอร์จะเข้านะฮะก็ข้อดีก็คือเส้นกระเบื้องต่างๆมันจะเป็นกระเบื้องตัดขอบเนาะมันก็จะมีร่องที่มันเล็กแล้วก็จะมีร่องที่น้อยนะครับคือเราต้องการให้ความรู้สึกข้างหลังบ้านมันดูโปร่งๆคลีนๆไม่ได้ดูแบบสระน้ำแบบดำๆทึบๆอยากให้มันดูสบายๆซึ่งการใช้กระเบื้องแบบนี้ก็คือความทนทานการเกิดคราบหรืออะไรต่างๆก็ไม่ได้มีผลเสียกว่าใช่ไหมพี่ไม่ได้มีผลเสียอะไรแล้วจริงๆคือโทนสีก็พยายามเลือกให้มันใกล้เคียงกับกระเบื้องที่เราปูพื้นภายในด้วยป่ะใช่คือจริงๆต้องถามเจ้าของบ้านก่อนว่าอยากได้น้ำสีอะไรเลือกได้พี่เลือกได้ถ้าเกิดจะเอาน้ำใสๆสีออกฟ้าๆอย่างเงี้ยไปใช้กระเบื้องเข้มๆมันก็ไม่ได้หรือว่าเลือกน้ำข้นน้ำใสได้จะเอางอกไม่งอกบอกได้นะฮะก็จริงๆคือต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนใช่แล้วก็อย่างสระว่ายน้ำเนี่ยมันมีไฟ LED เล่นสีได้จะเอาน้ำสีม่วงน้ำแดงซันต้าอะไรได้หมดนะฮะมันปรับสีได้ครับอันนี้ก็เป็นความต้องการของบ้านครับเดี๋ยวให้พี่แตนพูดถึง pantry นิดนึงนะครับโอเคครับผมไปดูกันก็ค่อนข้างกว้างเลยนะพี่ครับก็เป็นบ้านที่มีลูกๆ3คนเนาะคุณแม่ก็ย่อมทำอาหารประกอบอาหารเองทีนี้อาหารมันก็มีหลายแบบนะครับจริงๆ pantry เนี่ยหรือครัวฝรั่งเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นบาร์ด้วยเวลาที่มีแขกมาบ้านมาช่วยกันจัดจานซื้ออาหารมาต่างๆครับส่วนของ pantry นี่ก็จะมีการลดระดับความสูงฝ้าลงมาด้วยนะพี่ก็จริงๆมันเป็นห้องข้างบนแหละไอ้ตรงนู้นมันเป็นดับเบิลสเปซมันก็เลยดูสูงครับอันนี้เป็นส่วนของครัวฝรั่งเนาะแล้วก็มีครัวไทยอยู่ตรงนู้นเชื่อมต่อกันนะครับโอเคครับแล้วก็ด้านนี้ก็คือเป็นห้องฟิตเนสครับมองไปเห็นวิวภายนอกสระว่ายน้ำอะไรต่างๆได้คือจริงๆอย่างในบ้านหลังนี้ก็ถ้าย้อนกลับไปที่พี่แตนพยายามบอกว่าพื้นที่หลายๆส่วนมันมีความเบลอๆก็คือเส้นแบ่งสัดส่วนมันไม่ได้ชัดเจนใช่ไหมครับมันไม่ได้มีการแบ่งขอบเขตชัดเจนใช่จริงๆมันเบลอไปจนถึงเรื่องของระยะเวลาด้วยคือเพราะอย่างเราทำบ้านเนี่ยมันต้องมีไลฟ์สเปนแบบ 20-30 ปีบางทีเราตอบไม่ได้หรอกบางห้องมันต้องมีเปลี่ยนแปลงการใช้งานบางทีเมตาเวิร์สมาถึงห้องบางห้องใหม่ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นห้องที่เราเข้าสู่โลกเมตาเวิร์สหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างห้องเนี้ยห้องออกกำลังกายนะครับแต่ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ด้วยในอนาคตถ้าจำเป็นเพราะมีห้องน้ำแยกสัดส่วนต่างหากอยู่ข้างหลังห้องนี้นะครับซึ่งเราตอบไม่ได้หรอกในอนาคตจะมีคุณแม่มาอยู่ไหมเราก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องของผนังกลายเป็นส่วนของห้องนอนก็ได้นะครับซึ่งอยู่ในที่ที่เหมาะสมโอเคครับนี่ก็เป็นพื้นที่ชั้น1นะพี่ครับผมเดี๋ยวให้พี่พาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับเกือบลงจ่อเลยพี่ครับห้องนี้ก็เป็นห้อง Family Room นะพี่แต่นะวัตถุประสงค์แรกเนี่ยเป็น Family Room เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆก็ยังเด็กกันอยู่นะก็เลยนอนห้องเดียวกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นห้องนอนของน้องๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นห้องเก็บของเล่นทำกิจกรรมของเด็กๆทีนี้คุณพ่อก็เลยเอาห้องนี้มาเวลามีปาร์ตี้เพื่อนๆมาบ้านก็เล่นบิลเลียดกันก่อนนะครับจริงๆวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคือเรามองว่าห้องนี้เราทำไว้ไซส์ค่อนข้างใหญ่ก็คือเอาไว้สำหรับเรื่องของใช้เป็นห้องตอนกลางคืนที่พ่อแม่ลูกทำกิจกรรมด้วยกันนะครับเราเรียกว่าเป็น Family Room สมมุติกินอะไรจากข้างล่างเสร็จขึ้นมาก็ก่อนจะเข้าห้องนอนก่อนนอนเลยว่ะเพราะว่าพอเด็กโตขึ้นใช่ไหมเขาก็จะเริ่มมีสังคมมีการบ้านมีอะไรต่างๆเราอยากให้มันเป็นที่ที่พ่อแม่ลูกได้ใช้เวลาด้วยกันก่อนนอนจนถึงจุดหนึ่งที่เขาต่างคนต่างจะต้องมีชีวิตของตัวเองห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มาเจอกันตอนเย็นๆก็จะเหมือนหลายๆบ้านของกรีนเวลคือเราเป็นสิ่งที่เราเรคคอมเมนต์ให้เจ้าของบ้านเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยพอไปทำงานกันก็จะมีเวลาที่เจอกันจริงๆในช่วงเย็น
ห้องนั่งเล่นจริงๆก็วันธรรมดาก็แทบจะไม่ได้ใช้ครับนะครับแล้วพอชั้น2ขึ้นมาเดี๋ยวให้พี่แต่เล่าให้หน่อยว่าพอขึ้นบันไดมาเนี่ยมันจะเป็นโถงยาวๆอ้อมมาเลยใช่ไหมพี่ใช่ๆคือจริงๆแล้วเราแตกเป็นห้องอะไรบ้างฮะก็ข้างบนเนี่ยจะมีห้องนอนนะครับเป็น master bedroom อยู่ปีกนึงห้องลูกๆอยู่ฝั่งนึงนะครับแล้วก็ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่เราพยายามจัดวางให้ด้วยความที่เป็นการใช้งานตอนกลางคืนเนาะตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะคอยกันแดดให้กับข้างล่างในขณะเดียวกันพอมันกันแดดแปลว่ามันเองก็จะมองทุกส่วนในบ้านได้เห็นเหมือนกันมันก็ทำให้เราอยู่ในห้องนี้โดยที่เรารู้สึกว่าเรายังเห็นกิจกรรมของทุกคนในบ้านรู้สึกเป็นเรื่องราวเดียวกันยังเห็นความเป็นไปของกันและกันได้คือตรงนี้ผมมองไปผมเห็นโต๊ะรับประทานอาหารเห็น pantry หน่อยอาจจะไม่ได้เต็มๆนะพี่แล้วก็เห็นห้องฟิตเนสใช่สระว่ายน้ำนะพี่ใช่ครับคือมองไปด้านหลังมันก็ยังเป็นที่ว่างอยู่แล้วก็มีการดีไซน์ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ยังไงบ้างไหมครับพี่ก็จริงๆเราทำเป็นระแนงเนาะระแนงตัวนี้บังแดดที่ตะวันตกนะครับแต่ทำยังไงให้ระแนงนี่มันไม่บังวิวนะเราก็ทำเป็นตัวเป็นองศาไว้นะครับก็จะคอยกรองแสงให้กรอง privacy จากตรงโรงเรียนตรงนี้ครับจริงๆเรื่องที่มีคนถามเข้ามาเยอะเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการออกแบบของ Greenwell ที่เป็นเรื่องของการระบายอากาศได้ดีใช่ไหมคนถามว่าแล้ว PM 2.5 มาแล้วทำยังไงใช่พี่คำตอบก็คือก็ปิดบ้านเลยครับเปิดเครื่องกรองอากาศก็ถึงจังหวะฝุ่นเยอะมาก็ต้องปิดจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราต้องออกแบบบ้านให้มันได้2โหมดคือบ้าน Greenwell เนี่ยเรามีส่วนที่เราออกแบบมาเพื่อรับอากาศธรรมชาติแล้วในโหมดปิดก็ต้องปิดได้ครับก็คือปิดเพื่อไม่ให้อากาศภายนอกเข้าเวลาที่มันร้อนๆเนี่ยเราก็เปิดแอร์ได้หมดนะเพียงแต่ว่าในบ้านที่เราถูกพิจารณาเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะใส่ตัว ERV เข้าไปด้วยก็คือเป็นตัวเครื่องที่เอาเป็นเครื่องที่เอา fresh air ก็คืออากาศบริสุทธิ์ผ่านเครื่องฟอกอากาศแล้วเข้ามาเติมเพราะแอร์ระบบบ้านเนี่ยของบ้านของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เป็นแอร์ระบบเปิดคือไม่ได้มี fresh air เข้ามาครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปิดหน้าต่างไว้ตลอดช่วง PM 2.5 เนี่ยมันทำให้ไม่มีอากาศที่มีออกซิเจนเข้ามาถ่ายเทเราก็ค่า CO2 ก็จะสูงข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเติมออกซิเจนเติม fresh air เข้ามาผ่านฟิลเตอร์ก็จะมีอากาศบริสุทธิ์ในขณะเดียวกันพอเรามีการเอาอากาศเข้ามาเติมเนี่ยแรงกดอากาศในบ้านมันจะเป็นบวกมันจะทำให้อากาศข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ไหลเข้ามาตามช่องเปิดประตูต่างๆมันก็จะช่วยกันฝุ่นที่จะเข้าในบ้านได้อีกทางหนึ่งเหมือนระบบพวกห้องผ่าตัดต่างๆซึ่งอันนี้เราก็พยายามที่จะอินทิเกรตเข้าไปสำหรับบ้านที่เกิดขึ้นมาหลังช่วง PM 2.5 เพื่อทำให้มัน complete เรื่องของระบบเปิดและระบบปิดครับจริงๆก็อย่างที่พี่บอกมันก็ต้องมี2โหมดไว้นะพี่เพราะยังไงเรื่องการระบายอากาศมันก็มีสิ่งสำคัญสำหรับบ้านทุกหลังกับประเทศเราอย่างนี้ด้วยนะโอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปดูอีก1ห้องก็คือ Master Bedroom กันต่อได้ครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านครับครับนี่คือ Master Bedroom ห้องนอนหลักเลยครับก็จะตกแต่งเรียบๆเลยครับเจ้าของชอบห้องนอนเรียบๆโล่งๆนะครับก็จะวางอยู่ทิศที่มองไปเห็นสนามเห็นสวนด้านหลังครับคือตรงนี้มีระเบียงด้วยนะครับมีระเบียงแล้วก็มีชายคากันแดดด้านทิศตะวันตกเนาะแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าคุณผู้ชายครับแล้วของคุณผู้หญิงอะพี่อยู่ข้างในอันนี้เราลองเปิดดูเลยได้ไหมแยกกันครับของคุณผู้หญิงก็เป็นสัดเป็นส่วนใหญ่กว่าของคุณผู้ชายก็อยู่ตรงนี้ข้างหลังเพื่อป้องกันการลุกล้ำดินแดนกันของเสื้อผ้านะฮะก็คือพอเราเดินผ่านประตูนี้เข้าไปเนี่ยจะเจอส่วนของห้องน้ำก่อนแล้วก็ walk-in closet เนี่ยอยู่ข้างในเลยซึ่งถ้าโดยปกติ walk-in closet ตรงนั้นมันก็ควรจะต้องเป็นทั้งชายหญิงนะพี่ก็จริงๆก็ผู้หญิงอย่างเดียวเลยก็ซึ่งดีไซน์ตั้งแต่แรกเป็นอย่างนี้เลยด้วยใช่ไหมพี่ใช่ครับเพราะว่าเราจากที่เราออกแบบบ้านมาหลายๆหลังเนี่ยมันจะเกิดปัญหาล้ำดินแดนกันขึ้นมาไม่พอของคุณผู้ชายจะโดนกินที่ไปเรื่อยๆก็เลยอย่างน้อยๆมีตรงนี้เซฟไว้ให้แต่ตรงนั้นจะไปใช้แชร์กันได้บ้างก็อาจจะเป็นบางส่วนครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงคือตรงนี้มันจะมีเป็นการเจาะช่องซึ่งเปิดออกไปได้นะฮะผมเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ด้านล่างแล้วครับจริงๆก็เป็นแนวความคิดในการออกแบบของเราเองซึ่งก็มีทุกบ้านจะชื่อว่าหน้าต่างฮัลโหลฮัลเลก็คือจริงๆอย่างที่บอกคือเราต้องการให้เกิดความเชื่อมโยงของสเปซคืออย่างห้องนอนเนี่ยบางทีเราอยู่ในห้องนอนเนาะเราก็อยากจะรู้ว่าข้างล่างมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่จำเป็นต้องออกจากห้องเนาะเราสามารถที่จะมองเห็นเชื่อมโยงกันได้อันนี้ก็เห็นไปถึงประตูทางเข้าด้านหน้าเลยนะใช่
เดี๋ยวตรงนี้ให้พี่แตนพาไปดูห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำนี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับผมครับไปดูกันเลยครับผมอันนี้ก็เป็นห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ครับครับห้องน้ำใหญ่โตอลังการเลยอันนี้ไม่มีประตูปิดกั้นอะไรเลยนะพี่ก็คือหลังจากที่เราเดินจากส่วนพักผ่อนเข้ามาเนี่ยปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำที่บอกว่าถือว่าตั้งแต่ประตูห้องนอนมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของห้องน้ำไปแล้วครับก็มีการลดระดับนิดนึงนะใช่การลดระดับเผื่อว่าท่อเทอร์มันรั่วอะไรก็ว่ากันไปคือพอเข้ามาเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนเก็บของสำหรับห้องน้ำจะเป็นมุมอยู่ตรงนั้นเนาะก็พวกผ้าเช็ดตัวต่างๆอยู่ในโซนข้างนอกนะครับคือที่เราออกแบบห้องน้ำให้มันโปร่งโล่งแบบนี้อันดับแรกคือเราอยากให้มันระบายอากาศได้ดีเราจะมีประตูในทิศที่มันระบายอากาศกับประตู2ข้างตรงนี้นะครับที่ระบายอากาศได้ดีแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีลูก2คนที่ยังเล็กเวลาที่ตื่นเช้าจะไปโรงเรียนเนี่ยมันก็คือห้องน้ำห้องนี้แหละชุลมุนชุลเกกันอยู่ไม่รู้กี่ฟังก์ชันนะครับคือจริงๆนี่เป็นมาสเตอร์เบดรูมก็จริงแต่ว่าตอนนี้ลูกทั้ง3คนก็ยังนอนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ใช่เพราะว่าเขาอายุไล่เลี่ยกันครับแล้วเราอยากให้การใช้งานเนี่ยมันต่างคนต่างใช้โดยที่ไม่รบกวนกันจะแปรงฟันพร้อมกัน2คนคนนึงจะเข้าห้องน้ำคนนึงจะอาบน้ำคือสามารถใช้พร้อมกันได้4ฟังก์ชันอย่างนี้ครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการจัดวางต่างๆเราก็จะพยายามให้พวกนี้มันทำความสะอาดได้ง่ายวิธีการก็คือเราก็จะมีตู้ใส่ของผู้หญิงข้างนึงผู้ชายข้างนึงเพื่อทำให้สเปซตรงนี้มันไม่มีอะไรมาเกะกะมากนะตู้ข้างล่างก็สามารถใส่ของใช้ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นฟังก์ชันที่ทำให้ห้องน้ำมันดูเรียบร้อยดูแลง่ายครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นช่องที่เจาะด้านบนนะพี่แล้วก็มองเห็นท้องฟ้าแล้วไปซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมก็ชอบนะพี่แล้วก็มันก็เหมือนอย่างบ้านหลังที่พี่เคยออกแบบก็จะมีมุมด้านบนที่แบบคือเราด้านบนคือเราไม่ได้จบไอ้พวกนี้ในแบบเรามาดูที่หน้างานแล้วเราก็จะมาเอาเลเซอร์ขีดว่าพี่เอากำแพงนี้ออกแล้วกันผมรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะไม่มีนะอะไรเงี้ยเพื่อทำให้มันดูรู้สึกว่ามันน่าอภิรมย์ขึ้นนะครับซึ่งตำแหน่งคือเนี่ยโถสุขภัณฑ์ก็คือพอนั่งแล้วมันจะหันหน้ารักขึ้นมองอย่างนี้พอดีเลยนะพี่ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าการใช้เวลาในห้องน้ำจริงๆมันเป็นนัยยะสำคัญในชีวิตนะครับคือบางทีเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเราต้องการความเป็นส่วนตัวเพราะมันคือจังหวะที่เป็นส่วนตัวที่สุดเนาะคือเราจะไม่ถูกตามเราจะไม่ถูกอะไร เวลาเราเข้ามาในห้องน้ำมันเหมือนเราได้พักยกมันควรจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายได้รู้สึกว่ามันสบายใจครับมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราสามารถจะดีไซน์ห้องน้ำให้มันพิเศษกว่าห้องน้ำทั่วไปได้ที่หลายๆคนจะมองมันเป็นแค่ฟังก์ชันนะพี่แล้วก็ให้พื้นที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยใช่พอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะมีทั้งโควิดทั้งเดี๋ยวจะมีเมตาเวิร์สมีอะไรแบบนี้พี่สิ่งต่างๆปัจจัยต่างๆนี่มันทำให้การออกแบบบ้านมันเปลี่ยนไปเยอะหรือว่าเร็วขนาดไหนพี่ทั้งจากตัวพี่เองเลยหรือทั้งจากความต้องการของลูกค้าครับจริงๆเราทำมาตอนนี้เข้าปีที่13แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดสำหรับการทำบ้านเนาะซึ่งที่ผ่านมามันก็จะมีอะไรที่เราต้องปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาปี2ปีนี้ทุกอย่างมันมาถึงค่อนข้างเร็วแล้วก็ผลักดันให้เราไปในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับจริงๆถ้าสรุปได้เนี่ยออกมาเป็นประมาณ3ข้อใหญ่ๆเรื่องแรกคือเรื่องของสุขภาวะของการดูแลสุขภาพของคนในบ้านแรงขับของมันมาจากเรื่องของ PM 2.5 แล้วก็เรื่องโควิด -19 นะครับซึ่งเราก็ต้องมีการปรับตัวให้กับผู้อยู่อาศัยได้มีชีวิตในบ้านได้ดีขึ้นนะครับเรื่องที่2จะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนในกรุงเทพและการยุคใหม่ๆที่จริงๆก็ทั้งประเทศไทยแหละมีแนวความคิดในการอยู่อาศัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลบุตรหลานที่อาจจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนก็คือเราเลี้ยงให้เขาเป็นตัวของเขาไม่ได้อยู่ในเบ้าหลอมเดียวกันไม่ได้ส่งไปเรียนพิเศษเยอะแยะเพื่อจะต้องนู่นนี่นั่นเพราะว่าทุกวันนี้ทางเลือกมันเยอะเราก็จะส่งเสริมให้เขาเก่งในแบบที่เขาเป็นให้เขาได้เรียนรู้ผู้ปกครองเลยใช้เวลากับลูกหลานเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นบ้านมันควรจะต้องมีพื้นที่มีกิจกรรมต่างๆที่พ่อแม่ให้เวลากับลูกทำกิจกรรมต่างๆในบ้านได้ครับอันที่3คือการมาถึงของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งเราจะเห็นกันในช่วงของโควิดว่าเราเริ่มมีการประชุมออนไลน์มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้น
และอย่างที่แก๊ปพูดก็คืออย่าง Metaverse อย่างเงี้ยวันหนึ่งมันก็จะมีผลกับมนุษย์เรามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทำยังไงให้บ้านมีส่วนช่วยให้เกิดฟังก์ชันเหล่านี้ให้มันเพอร์ฟอร์มได้เต็มที่ให้มันปลอดภัยให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะครับซึ่งมันก็จะต้องไปกระทบกับ requirement ที่เจ้าของบ้านให้เรามาแล้วก็จะมีผลกับการออกแบบมันอาจจะจำเป็นจะต้องมีห้องนึงไหมที่พร้อมสำหรับที่ลูกเรียนออนไลน์คุณพ่อประชุมวันดีคืนดีเราอาจจะมีการเล่นเกมกับเพื่อนๆที่เราสามารถจะต้องใช้ห้องนึงทำกิจกรรมต่างๆได้อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าบ้านมันคือสิ่งที่ต้องอยู่ไป 20-30 ปีการที่เราเตรียมในเรื่องของ flexibility ไว้คือการคิดล่วงหน้าแต่ว่าไม่ได้แปลว่าต้องทำณวันนี้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันจะทำมันพร้อมสำหรับการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดเรื่องของความพร้อมในการที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันหนึ่งไปฟังก์ชันหนึ่งอย่างบ้านที่เราออกแบบส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ได้มีฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งตายตัวเสมอเรามักจะคุยกับทางโอนเนอร์ไว้ว่าชีวิตมันมีความเปลี่ยนแปลงทำยังไงให้ความเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้ามาเนี่ยบ้านเราสามารถรองรับได้ในระยะเวลาที่ควรจะเป็นยกตัวอย่างบ้านหลังเนี้ยเราเผื่อห้องออกกำลังกายซึ่งเป็นห้องที่มีฟังก์ชันความสำคัญที่เรียกว่าน้อยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นห้องที่ทุกคนต้องใช้มีแล้วดีไม่ได้แบบว่าไม่มีไม่ได้ถ้าวันหนึ่งมันมีความจำเป็นที่มากกว่าเช่นคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครดูแลต้องมาอยู่กับเราห้องนี้ไซซิ่งมันพอไหมที่จะเอาห้องผู้สูงอายุมาอยู่ได้ไหมมีห้องน้ำอยู่ในตัวหรือเปล่าถูกไหมซึ่งเรื่องพวกนี้มันคิดเผื่อไว้ได้อย่างห้องบางห้องที่เราจะใช้เป็นฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งแล้วมีการฟลิปเนี่ยเราดูว่าฟังก์ชันมันเหมาะกับการฟลิปไหมซึ่งอันนี้ผมมองว่าขึ้นอยู่กับการที่เราคุยกับเจ้าของบ้านทำความเข้าใจกับแนวความคิดของเขาแล้วดูว่าอะไรที่มันมีแนวความคิดที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้เรา prepare เอาไว้ก่อนนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าการที่เราจะออกแบบโครงสร้างให้ปรับเป็นอะไรก็ได้ซึ่งผมว่าอันนั้นมันกว้างเกินไปเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะปรับอะไรเป็นอะไรเพื่ออะไรเพราะมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นดีกว่าครับตรงนี้บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับคุณเดชครับผมบ้านหลังนี้มันมีมุมหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือจะมีเป็นลักษณะของโซฟาเล็กๆ2ตัวนี่ครับที่มันถูกเซตมาเพื่อให้แบบมองมาแล้วก็เห็นส่วนของพื้นที่ด้านหลังรวมถึงสระว่ายน้ำด้วยซึ่งตอนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยผมก็สงสัยทิศทางการวางตำแหน่งของวันเนี่ยเหมือนตั้งใจเปิดมุมมองมาทางนี้เลยแล้วก็พอมาเห็นสระว่ายน้ำเนี่ยจริงๆก็เป็นมุมที่ดีมากๆเพราะมันเปิดโล่งเลยแต่ว่าอย่างนึงที่สงสัยคือมันมีแบบการตกแบบนี้ด้วยเป็นแนวเลยเนี่ยคือถ้าคิดโดยเบสิกก็คือทำขึ้นมาเพื่อเซฟตี้เพราะว่ามีลูกเล็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับคือพอเราทำกิจกรรมอะไรอยู่เนี่ยเราไม่ได้เห็นลูกตลอดเนี่ยจะได้ปลอดภัยแล้วก็พอดีตอนที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆมันเป็น regulation ของที่นู่นเลยบางประเทศเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนมีสระว่ายน้ำเนี่ยต้องมีราวกันตกเพราะว่าไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเผื่อใครมาที่บ้านเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้เราก็เลยบอกว่าเราขอโซนนี้ไว้เพื่อเป็นการป้องกันครับผมแล้วก็ที่ตะกี้คุณแก๊ปถามเรื่องโซฟาเนี่ยเราก็ตั้งใจหันหน้ามาทางนี้จริงผมกับภรรยาเนี่ยก็ชอบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวส่วนหนึ่งนะถึงไม่ชอบแบบบิวอินเยอะอะไรเงี้ยถ้าคุณแก๊ปสังเกตคือเราก็อยากเลือกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเองให้เข้ากับบ้านแล้วก็เผื่อถ้าวันไหนเราเบื่อเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนมุมมองมันได้ก็ยกเปลี่ยนได้คือถ้าบิวอินหมดเนี่ยบางทีมันฟิกไว้แล้วว่ามันต้องอยู่ตรงไหนซึ่งบ้านหลังนี้เราส่วนหนึ่งเราก็เลือกเป็นลอยตัวเพื่อวันไหนเราเบื่อแล้วก็เปลี่ยนมุมมองได้อะไรเงี้ยครับบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆมันมีมุมที่น่านั่งหลายมุมเลยพอมาอยู่แล้วตอนนี้มุมไหนที่เราใช้เวลาบ่อยสุดหรือว่ามานั่งด้วยกันบ่อยสุดใช้เวลาบ่อยสุดก็เป็นโซนกลางบ้านที่เมื่อกี้บอกคุณแก๊ปไปว่ามันเป็นโซนที่สามารถบางทีเรานั่งทานอาหารทำกับข้าวหรือบางทีลูกๆก็มานั่งเล่นในโซนกลางบ้านเนี่ยก็จะมาได้ใช้บ่อยสุดแล้วพอดีตอนกลางวันตรงเนี้ยคือมันไม่ร้อนด้วยก็อาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาเราก็ไม่ต้องเปลืองค่าไฟแล้วก็ยังได้อากาศภายนอกเข้ามาถ่ายเทคือตรงเนี้ยจะไม่ร้อนคือด้านอื่นเนี่ยอาจจะมีร้อนบ้างตามทิศทางแดดนะแต่โซนเนี้ยก็คือจะเป็นโซนที่น่าจะเย็นทั้งวันน่าจะมาใช้ได้หมด
เท่าที่คุยกับพี่แตนมาคือผมรู้มาว่าคุณเดชก็เป็นคนที่ชอบเรื่องบ้านศึกษาเรื่องงานดีไซน์เยอะแยะเลยครับทีนี้ตอนจะมาสร้างบ้านหลังเนี้ยมีการตกตะกอนไว้ว่าบ้านที่ต้องการเป็นแบบไหนแล้วพอสร้างมันจริงแล้วเป็นอย่างที่เราต้องการไหมหรือมีอะไรที่แบบมันยังไม่ได้นะมีอะไรที่เราได้เรียนรู้บ้างครับก็จริงๆก่อนสร้างบ้านหลังเนี้ยเราก็พยายามหาข้อมูลศึกษาก็ไปดูบ้านดูตามนิตยสารดูรายการอย่างรายการคุณแก๊ปรายการบ้านอื่นๆอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นประโยชน์นะในฐานะคนที่จะสร้างบ้านเนี่ยถ้าทำกันบ้านนิดนึงใช้เวลานิดนึงกับครอบครัวเนี่ยไปดูแล้วก็ตกผลึกกันว่าเราชอบแบบนี้คือผมก็คุยกับภรรยาจริงๆเราน่าชอบสไตล์นี้นะคือหน้าตาภายนอกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่แต่ละคนชอบแตกต่างกันแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าให้ความสำคัญก็คือฟังก์ชันภายในครับว่าเราอยากมีฟังก์ชันอะไรบ้างตัว Open Plan ตรงนี้เนี่ยเราเคยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่ทางครัวเชื่อมกับตัวรับประทานอาหารแล้วจริงๆตอนนั้นเนี่ยเชื่อมกับ Living Room ด้วยจริงๆเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากเป็นคอนโดประมาณ2ห้องนอน130ตารางเมตรเนี่ยแต่พอโซนใช้ชีวิตตรงกลางเนี่ยมันเชื่อมต่อกันมันทำให้ห้องดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้วดูดีสบายเราก็เลยอยากมีโซนเนี้ยที่เป็นครัวเชื่อมกับที่รับประทานอาหารแล้วเชื่อมโซนนั่งเล่นเนี่ยให้ใหญ่หน่อยเป็นดับเบิลรูมก็เลยก็ยิ่งดีแล้วมีอากาศถ่ายเทก็เลยเป็นโซนเนี้ยที่เราขอทางสถาปนิกไปครับแล้วก็พอได้มาใช้เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากเลยนะเพราะว่ามันก็เชื่อมต่อกิจกรรมกับลูกทำอะไรอยู่เราก็ได้เห็นความเป็นไปทางด้านหลังบ้านหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นครับจริงๆก็ต้องบอกว่าการออกแบบสเปซอย่างของบ้านหลังนี้เนี่ยก็สำคัญตรงที่ว่าทำยังไงให้มันสามารถรองรับสมาชิกภายในบ้านที่มีหลายคนได้แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตมันก็จะเป็นหลายเจเนอเรชันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตั้งแต่คุยกับพี่แต่แล้วก็คือการที่มันมีพื้นที่ที่เราสามารถจะมองเห็นกันได้ซึ่งนอกจากมันเป็นการเชื่อมปฏิสัมพันธ์แล้วก็คือสามารถจะระมัดระวังกันไปด้วยได้ลูกอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ